Jungle. Audio Jungle. 5 ก้าวย่างแห่งการเปลี่ยนแปลงราชทัณฑ์สืบเนื่องจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมพลเอกไพบูลย์ คุ้มฉายาได้มอบนโยบายการบริหารงานราชทัณฑ์ให้กับผู้บริหารงานราชทัณฑ์ทั่วประเทศซึ่งมีนโยบายที่สำคัญเร่งด่วนคือการควบคุมปราบปรามยาเสพติดและสิ่งต้องห้ามในเรือนจำจังหวัดอ่างทองจึงได้รับมอบนโยบายและดำเนินงานในกิจกรรมต่างๆภายใต้หัวข้อ5 ก้าวย่างแห่งการเปลี่ยนแปลงราชทัณฑ์เพื่อให้สอดคล้องกับภารกิจของกรมราชทัณฑ์ทั้ง2ประการคือการควบคุมผู้ต้องขังให้เป็นไปตามคำพิพากษาของศาลและการแก้ไขพัฒนาพฤตินิสัยของผู้ต้องขังให้เป็นคนดีสู่สังคมเรือนจำมีภารกิจหลักมีอยู่2ประการก็คือการควบคุมผู้ต้องขังให้เป็นไปตามคำพิพากษาของศาลภารกิจที่2ก็คือการแก้ไขพัฒนาพฤตินิสัยผู้ต้องขังให้กลับเป็นคนดีในสังคมนะคะภารกิจเหล่านี้ที่ได้พูดไปนั้น2ประการเราก็รับนโยบายจากกรมราชทัณฑ์ให้มีการก้าวย่าง5 ก้าวย่างซึ่งเป็นนโยบายหลักและสำคัญของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมด้วยก้าวย่างทั้ง5 ก้าวย่างนั้นประกอบไปด้วยก้าวย่างที่1การปราบปรามยาเสพติดและโทรศัพท์มือถือภายในเรือนจำจังหวัดอ่างทองได้ชื่อว่าเป็นเรือนจำที่มียาเสพติดและโทรศัพท์มือถือระบาดมีชื่อเสียงโด่งดังมากนะคะท่านผู้บัญชาการเรือนจำท่านชื่อสุจิตราเหลืองวัฒนานันท์ท่านได้มาปราบปรามจนกระทั่งปัจจุบันนี้ไม่มีแม้กระทั่งยาเสพติดและก็โทรศัพท์มือถือได้รับประกาศจากผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองประกาศให้เป็นเรือนจำสีขาวแล้วค่ะในส่วนของก้าวที่2เป็นการจัดระเบียบเรือนจำการจัดระเบียบเรือนจำนั้นเป็นการทำความสะอาดเรือนนอนบำรุงทำนุบำรุงรักษาอนามัยของผู้ต้องขังไม่ว่าจะเป็นด้านที่นอนในด้านอ่างอาบน้ำในด้านห้องน้ำห้องส้วมเราพัฒนาดูแลทำความสะอาดให้ผู้ต้องขังได้มีสุขภาพอนามัยที่ดีณบัดนี้เราก็ได้ดำเนินการจัดระเบียบด้านนี้จนเป็นที่เรียบร้อยแล้วในด้านที่3เป็นการจัดระเบียบทางด้านวินัยผู้ต้องขังระเบียบวินัยผู้ต้องขังเนี่ยเรามีมานานแล้วแต่ว่าในการแสดงออกที่ดีที่สุดก็คือการเดินสวนสนามซึ่งกรมราชทัณฑ์ได้มีการประกวดไปเมื่อปลายปีที่แล้วแล้วก็นอกจากนั้นแล้วก็จะมีการรับตัวผู้ต้องขังเข้าใหม่เราก็ต้องให้ความรู้ในเรื่องของการใช้ชีวิตในชีวิตในเรือนจำนอกจากนั้นแล้วเราก็ยังมีการจัดระเบียบให้ผู้ต้องขังได้ฝึกระเบียบแถวเพื่อที่จะให้ทำงานเป็นทีมแล้วก็มีการรู้จักเพื่อนผู้ต้องขังด้วยกันนะคะในเรื่องของการจัดระเบียบวินัยหากผู้ต้องขังทำผิดวินัยเราก็มีการลงโทษทางด้านวินัยด้วยในด้านที่4ก็คือการอบรมในหลักสูตรของสักขษาสมาธิของหลวงพ่อวิริยังสิรินทโรทางมูลนิธิพลังจิตานุภาพฝึกอบรมอยู่เป็นเวลา22 วันมีจำนวนผู้ต้องขังทั้งสิ้น200 คนที่สมัครใจในการที่จะเข้าอบรมในหลักสูตรสักขษาสมาธิของหลวงพ่อวิริยังสิรินทโรนะคะในก้าวที่5นี้เป็นการสร้างการยอมรับให้กับสังคมซึ่งในขณะนี้เราได้เชิญสื่อประชาสัมพันธ์ออกสื่อเพื่อที่จะให้ประชาชนทั่วไปได้รับทราบว่าเราได้มีการดำเนินงานภายในเรือนจำในด้านใดบ้างการสร้างการยอมรับของสังคมนี้นอกจากจะให้สื่อมาถ่ายทำเพื่อที่จะไปประชาสัมพันธ์แล้วเราก็จะยังมีในเรื่องของการฝึกวิชาชีพด้านต่างๆนะคะ
ที่เด่นที่สุดของจังหวัดอ่างทองก็คือการฝึกวิชาชีพช่างไม้เฟอร์นิเจอร์นะคะที่สามารถที่จะทำรายได้ให้กับเรือนจำได้มากและเป็นที่ยอมรับของชาวจังหวัดอ่างทองส่วนอีกวิชาชีพหนึ่งก็คือวิชาชีพด้านเบเกอรี่ฝึกวิชาชีพด้านเบเกอรี่นี่เป็นฝึกวิชาชีพสำหรับผู้ต้องขังหญิงเราผลิตแล้วก็ให้ผู้ต้องขังได้มีการฝึกทักษะสามารถที่จะนำไปใช้ในการประกอบอาชีพเมื่อพ้นโทษการผลิตเบเกอรี่เรานำไปจำหน่ายภายในเรือนจำนะคะแล้วก็ภายนอกเรือนจำนอกจากนี้แล้วยังมีส่วนราชการอื่นๆที่มาสั่งเพื่อที่ไปจัดเบรกในการประชุมต่างๆได้อีกด้วยจากผลการดำเนินงานของตามนโยบายของกรมราชทัณฑ์ใน5 ก้าวย่างเรือนจำจังหวัดอ่างทองก็สามารถที่จะกู้ภาพในเรื่องของยาเสพติดให้เป็นเรือนจำสีขาวได้เป็นอย่างดีแล้วก็จะต้องคงรักษาเอาไว้ให้ยั่งยืนไม่ให้สิ่งผิดกฎหมายเหล่านั้นกลับคืนมากลับสู่สภาพเดิมอีกต่อไปนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ได้รับความร่วมมือจากเจ้าหน้าที่ของเราทุกคนรวมถึงผู้ต้องขังในการที่จะอยู่ในระเบียบวินัยแล้วก็ช่วยกันดูแลป้องกันปราบปรามไม่ให้ยาเสพติดกลับคืนมาได้อีกเรือนจำจังหวัดอ่างทองมีหน้าที่ควบคุมก็ควบคุมอย่างเข้มงวดในด้านตรงข้ามเราก็ต้องแก้ไขพัฒนาพฤตินิสัยของผู้ต้องขังให้เป็นคนดีเพื่อไปอยู่ในสังคมอย่างปกติสุขในการแก้ไขพัฒนาพฤตินิสัยนั้นเราต้องให้ความรู้การฝึกอาชีพเพื่อที่เขาจะใช้ในการประกอบอาชีพเมื่อหลังพ้นโทษนอกจากนี้แล้วเราก็ยังมีการฝึกการพัฒนาจิตใจโดยเฉพาะโครงการสักขษาสมาธิของหลวงพ่อวิริยังสิรินทโรเพื่อที่จะให้เขามีคุณภาพชีวิตที่ดีแล้วก็มีจิตสำนึกที่จะเป็นประชาชนพลเมืองที่ดีของประเทศชาติทั้งนี้ทั้งนั้นเรือนจำทั่วประเทศก็มุ่งหวังที่จะคืนผู้ต้องขังสู่สังคมอย่างมีคุณภาพด้วยกระบวนการควบคุมอย่างมีประสิทธิภาพและการแก้ไขพัฒนาพฤตินิสัยผู้ต้องขังเพื่อคืนคนดีมีคุณค่าสู่สังคมค่ะเรือนจำจังหวัดอ่างทองพร้อมคณะทำงานได้ดำเนินการให้เป็นไปตามกรอบแนวนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมประกอบไปด้วยนโยบาย5 ก้าวย่างแห่งการเปลี่ยนแปลงราชทัณฑ์สำฤทธิ์ผลเป็นอย่างดีซึ่งจะเห็นได้ว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาสถานการณ์ความรุนแรงของปัญหายาเสพติดโทรศัพท์มือถือและสิ่งของต้องห้ามในเรือนจำจังหวัดอ่างทองลดน้อยลงอย่างเห็นได้ชัดเจนเนื่องจากมีการกำหนดทิศทางและกระบวนการทำงานที่เป็นระบบได้ผลงานที่ประจักษ์เป็นรูปธรรมที่น่าพอใจทั้งนี้เรือนจำจังหวัดอ่างทองและเรือนจำทั่วประเทศมุ่งมั่นที่จะปฏิบัติต่อผู้ต้องขังให้มีพัฒนาการทางด้านการศึกษาและด้านจิตใจเพื่อพร้อมจะคืนคนดีมีคุณค่าสู่สังคมต่อไป